แล้วเมื่อสิ้นปีการศึกษาก็สรุปนะครับแล้วเราก็แจ้งผลให้คุณครูทราบเป็นรายปีต้นปีคุณครูทำแผนพัฒนาตนเองมาเสร็จแล้วดำเนินการพัฒนาตามแผนนะครับซึ่งตรงนี้ครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ในเรื่องของการตั้งผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับตรงนี้ท่านผู้ในวยการสามารถตั้งได้พูดง่ายๆก็คือโดยอิสระสมมติครูสมหมายสอนป .6 นะครับท่านอาจจะให้ตั้งว่าครูสมหมายสิ้นปีนี้โอเน็ตต้องสูงกว่าระดับชาติอันนี้คุณครูสมหมายนะท่านดูแล้วว่าคุณครูสมหมายพัฒนาได้ท่านก็ทำแต่ถ้าในอีกโรงเรียนหนึ่งครูเกรียงศักดิ์สอนป .6 เหมือนกันแต่สอนดูแล้วว่าผลสำลิดมันไม่ค่อยดีจะเอาผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับชั้นเรียนมาเป็นอยู่ในแผนการพัฒนาตนเองได้หรือไม่ก็ได้คือไม่ได้สรุปว่าต้องใช้ผลโอเน็ตเหมือนกันตรงนี้เราเป็นโรงเรียนเป็นคนกำหนดเองนะครับคุณครูพละศึกษาโรงเรียนนี้มีผลงานอาจจะเอาเหรียญทองกีฬาจังหวัดเป็นเป้าโรงเรียนนี้ไม่มีเด็กไม่มีนักกีฬาอาจจะเอาแค่ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับชั้นเรียนเป็นเป้าก็ได้อยู่ที่โรงเรียนเป็นคนกำหนดร่วมกับคุณครูหมายความว่าถ้าทำแผนพัฒนาตนเองไปแล้วไปถึงเป้าหลักฐานครบก็ประเมินให้ผ่านได้นะครับจริงอยู่พอถึงเวลาอาจจะมีการเปรียบเทียบว่าทำไมโรงเรียนกใช้ผลสำลิดโรงเรียนขอใช้ผลการพัฒนาคุณภาพระดับชั้นเรียนซึ่งตรงนั้นก็เป็นสิทธิ์ของโรงเรียนนั้นๆไม่ได้กำหนดตายตัวนะครับการยื่นนะครับยื่นได้ปีละ1 ครั้งรอบปีละ1 ครั้งนะครับเมื่อครบ5 ปีอันนี้ไม่ยากการประเมินเนี่ยครับพอเราประเมินโรงเรียนเสร็จสพทตรวจสอบส่งหลักฐานเสนอสทจตรวจสอบเสนอกคส.อันนี้กรณีเชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษต้องเสนอกคส.แต่ถ้าชำนาญการและชำนาญการพิเศษศึกษาธิการจังหวัดก็สามารถแต่งตั้งได้เลยนะครับการอนุมัตินี้นะครับตามที่นำเรียนเมื่อครู่นี้ตรงนี้ครับตรงนี้ท่านสมหมายอธิบายหน่อยครับดูนี่ก็ได้